ฮุกที่ดีมันต้องรีบอ่านลืมแล้วก็ภายใน2นาทีก็มาแล้วแล้วก็อีกอย่างนึงหลายคนที่ไม่ทราบคนที่เขียนเนื้อเพลงทุกเสียงคือโยคีเพลย์บอยครับมันก็ชอบคำที่พูดว่า I have so much love to give and I don't know where to put it คนที่อยากมีแฟนที่อยากเจอคนที่ใช่ที่รักแล้วตั้งนานก็ไม่เจอมาตั้ง 6-7 ปีจนกว่าเจอคนคนนั้นนะครับที่วันหนึ่งกลับเป็นภรรยาน้อยวงพลูเพลงเดียวที่มัน cross over mass จริงๆคือทุกสิ่งนะฮะโรมิโอและจูเลียตก็ไม่ได้ mass นะฮะไม่ได้เคย cross over ไป mass เหมือนในสังเกตเวลาในเล่นเทศกาลต่างจังหวัดแม้แต่เพลงฮิตที่นานุก็เป็นเพลงฮิตเราคนดูที่ไม่ได้เป็นแฟนเพลงพลูอะฮะก็ไม่ได้รู้จักอะไรแต่ว่าทุกสิ่งมัน cross over ได้มันแต่งมาตอนน้อยกำลังว่ายน้ำอยู่ฮะน้อยก็ว่ายกลับไปกลับมาน้อยก็แบบไม่เวลาวิ่งมันก็ฟังได้เนี่ยมีอะไรแต่ในว่ายน้ำไม่มีมันก็เลยต้องใช้จินตนาการกลับไปกลับมาน้อยก็แบบอ๋อตั้งนานมาแต่งเพลงดีกว่าทำอัลบั้มชุดแรกนะก็แบบอัลบั้มนี้มันยังขาดเพลงช้าที่แบบโดนอะไรเงี้ยที่แบบA good slow song แล้วก็ชอบคนชอบเพลงช้าแล้วก็บายไปนะก็แบบมันก็เริ่มมาแล้วเตอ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 จะได้ไม่ลืมทุกคนก็ทราบเวลาอะไรฮุกที่ดีมันต้องรีบอัดลืมเพราะงั้นมันสำคัญมากมันลืมได้ก็เลยรีบไปอัดแล้วก็อีกอย่างนึงหลายคนที่ไม่ทราบที่ตกใจคนที่เขียนเพราะน้อยเขียนเนื้อไทยไม่ค่อยได้ฮะเลยแต่ละนะต้องให้พวกบอยโกเสียพวกบอยไตรมาช่วยเขียนเนื้อแล้วคนที่เขียนเนื้อเพลงทุกเสียงคือโยคีเพลย์บอยครับไม่รู้ทำไมเราเลือกโป้ก็ถนัดแบบอื่นแต่ว่าเขาก็มีพรสวรรค์อย่างมากทีเดียวอะฮะแล้วก็แล้วน้อยก็เป็นเพลงเดียวที่เหมือนฉันได้ว่าเราไม่ได้เขียนเพลงเกี่ยวกับตัวเองเท่าไหร่ฮะเหมือนในชุดแรกนี่เป็นเพลงเดียวมี2เพลงที่เกี่ยวกับน้อยมีวันดวงซวยกับเพลงนี้ก็ทุกสิ่งก็เป็นเพลงที่น้อยก็เขียนให้กับคนคนนั้นที่วันนึงกลายเป็นภรรยาน้อยอะฮะตอนนั้นนะฮะก็เขียนให้กับช่วงนั้นก็ in love ฮะครับพอตอนนั้นน้อยก็ชอบคำที่พูดว่า I have so much love to give and I don't know where to put it ไม่รู้จะไว้ตรงไหนบางคนที่อยากมีแฟนที่อยากมีแฟนอยากเจอคนที่ใช่ที่รักแล้วตั้งนานก็ไม่เจอมาตั้งไม่เจอมาตั้งมา 6-7 ปีจนกว่าเจอคนคนนั้นนะครับที่วันหนึ่งกลับเป็นภรรยาน้อยแล้วพอเจอมันก็รู้สึกดีเหลือเกินแล้วตอนนั้นก็เจอแล้วแล้วก็เลยนึกถึงเขาแล้วก็คิดถึงทำนองมาคิดถึงเรื่องราวมาครับนั่นก็คือทุกสิ่งครับ